Hello everyone. Good morning guys. Today is Thursday morning. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ ขอโทษที วันนี้เป็นวันพฤหัสตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร เป็นเมนูง่ายๆและสนุกๆ คิดว่าเด็กๆคงจะชอบนะคะ มาเพื่อนเรามาช่วยกันทำมาค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะใส่เยอะไปซึ่งตอนที่เรากำลังจะเริ่มทำเราก็ได้ทำสลัดไว้เรียบร้อยละก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆก็มีแค่แตงกวาแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ไก่ที่เราย่างไว้เมื่อคืนนี้แล้วก็มะเขือเทศอะไรทำนองนี้ซึ่งสลัดนี้เพื่อนๆสามารถจะใช้ผักต่างๆก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันมาเรามาลองทำว่าจะออกมาเป็นไงจะออกหัวออกก้อยเดี๋ยวก็รู้เราก็ตะเคาะไข่ลงไปตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้เลยมาปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะง่ายไหมคะอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดที่นี่แพงมากเพื่อนๆที่จริงเพื่อนๆสามารถอันนี้เราโทสเสร็จแล้วนะคะที่จริงเพื่อนๆสามารถใส่แมเนจแล้วก็อะไรนะโทเมโตซอสได้นะคะแต่ทีนี้เราไม่ชอบใส่พวกนั้นเราก็เลยจะทานอย่างนี้แค่นี้พอค่ะแล้วก็บวกกับสลัดเป็นเมนูที่เฮลตี้มากเพื่อนๆลองทำดูนะคะเด็กๆจะชอบมากค่ะ
เป็นเมนูสำหรับวิกเอนด์อยู่กับครอบครัวนี่ค่ะเป็นไงคะไข่แบบง่ายๆไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จเมนูเพื่อสุขภาพ